สวัสดีเพื่อนสมาชิกวันนี้ช่างออกมาทำรถ Ford Y-Tech นะครับลูกค้าทำกุญแจหายนะครับเรามาเทสระบบกันนะครับล็อกครับล็อกรถครับเปิดไม่ได้นะครับคลายล็อกครับเปิดได้นะครับเรามาเทสระบบจุดระเบิดเครื่องยนต์กันนะครับเสร็จสมบูรณ์ดีนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจเรียกใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ